แต่ผมว่าน่าจะแบตไม่ได้ชาร์จมานานครับเลยแกะออกมากระตุ้นครับกระตุ้นแบตเรียบร้อยแล้วก็ลองชาร์จดูตัวนี้ก็นี่ฮะ The Bluetooth device ไฟชาร์จก็มาแล้วนะครับ The Bluetooth device is ready to โอเค pair. น่าจะเกิดจากว่าไม่ได้ใช้มานานครับแล้วแบตเตอรี่เลยหมดค่าไฟไม่เหลือเลยในแบตใช้มิเตอร์วัดแล้วอยู่ที่0 โวลต์เลยนะครับก็ทำการถอดแบตออกมานะครับกระตุ้นแบตใหม่ให้แบตมีไฟอยู่ประมาณสัก2 โวลต์นะครับแล้วก็ทำการชาร์จก็ถือว่าชาร์จเข้าได้ปกตินะครับเดี๋ยวเรามาลองเปิดกันดูครับนี่ฮะบอกเพื่อนๆช่วยกันกดติดตามด้วยนะครับนี่ครับตรงนี้ครับตรงนี้นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับห้องหนังสรุปอยากจะคุยอะไรบอกเลยตื่นเต้นสวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันในช่องรีวิวทูแฮนด์งานซ่อมแก้ไขดัดแปลง DIY นะครับวันนี้เราจะพามาซ่อมนี่ครับก็ไม่ถึงขนาดกับซ่อมเพราะคือเครื่องมันใช้ไม่ได้ครับชาร์จไฟไม่เข้าผมก็เลยของ FC นะครับก็ส่งมาให้ดูนะครับส่งมาให้ดูให้แล้วก็เขาบอกไม่ได้ใช้มานานตอนนี้เอากลับมาชาร์จไฟเลยชาร์จไฟไม่เข้าผมก็เลยสันนิษฐานว่ามันเครื่องมันน่าจะเสียน่าจะเป็นที่แบตมันคายไฟออกหมดเลยเราต้องถ้าจะใช้ถ้ากลับมาใช้เนี่ยเราต้องเอามากระตุ้นแบตก่อนคล้ายๆลักษณะคล้ายๆโทรศัพท์อะครับนี่ผมเลยทำการขอแกะกันนะครับเพื่อเข้าไปดูแบตข้างในว่าเป็นแบตรุ่นไหนเพื่อจะนำออกมากระตุ้นนะครับอันนี้เราไปแกะกันเลยนะครับครับอันนี้ก็ถอดออกแล้วครับเป็นแบตอยู่2 ก้อนครับถือว่าใช้แบตดีนะครับอันนี้หนักมันถึงจะหนักหน่อยแต่ว่าผมว่ามันปลอดภัยกว่าใช้แบตลิเธียมโพลิเมอร์นะครับแผงวงจรมาตรวจเช็คก็ดูแล้วเดี๋ยวจะเอาแว่นขยายส่องอีกทีนะครับนี่เดี๋ยวขอจะดูแผงวงจรก่อนตรวจเช็คว่ามีจุดไหนมันตะกั่วร่อนไหมอะไรไหมก็เดี๋ยวคงจะต้องเอาแบตออกมากระตุ้นดูนะครับว่าชาร์จให้เต็มก่อนชาร์จให้ไฟเข้าก่อนครับแล้วก็จะลองเปิดดูทีว่าอากาศจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวขอแบตออกก่อนนะครับก็ท่าทางจะออกยากกันเพราะเขารัดเทเบิลถ่ายไว้เลยไม่งั้นก็เราไม่ต้องเอาแบตออกก็มีวิธีก็คือว่าบัตรกีเอาสายแบตออกจากบอร์ดแล้วก็นำไปกระตุ้นพอเสร็จแล้วเราก็เอากลับมาบัตรกีกลับอย่างเดิมแล้วก็ชาร์จไฟเข้าไปอีกยังเปิดไม่ได้ครับเพราะตุ้นนี่มันจะได้ไฟมาให้มันมีไฟมาสัก2 โวลต์ก่อน2 โวลต์กว่าเนี่ยเพื่อเราให้ชาร์จไฟเข้านะครับแล้วเราก็ไปลองเสียบชาร์จไฟดูแล้วชาร์จให้เต็มแล้วก็ลองมาใช้งานดูนะครับโอ
แล้วก็อันนี้ปุ่มก็ปกติดีครับปุ่มเปิดก็ยังดูอยู่ดีครับเครื่องมันยังใหม่อยู่นะครับเพียงแต่ว่าเขาซื้อมาแล้วเขาใช้ไม่ได้นานแล้วเขาก็ไปเก็บไว้อันนี้เขาเอามาใช้ทีได้ชาร์จไม่เข้าเลยอย่างที่เขาแจ้งมานะครับ The Bluetooth device is ready to pair. โอเคครับนี่แกะมาเช็คแล้วก็ปกตินะครับการตอนแรกคือแบตเขาจะไม่ชาร์จไม่เข้าแต่ผมว่าน่าจะแบตไม่ได้ชาร์จมานานครับเลยแกะออกมากระตุ้นครับกระตุ้นแบตเรียบร้อยแล้วก็ลองชาร์จดูตัวนี้ก็นี่ The Bluetooth device ไฟ is ชาร์จก็มาแล้วนะครับ The Bluetooth device is ready to โอเค pair. เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับเดี๋ยวเราอันดับแรกประกอบกลับคืนก่อนนะครับแบตก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับแบตยังดีอยู่เลยครับครับอย่างนี้ก็หลังชาร์จไฟครับจะมีไฟแดงโชว์อยู่ครับนี่สายชาร์จนะปลั๊กชาร์จผมรุ่นนี้ฮะมันจะมีไฟโชว์เนี่ยชาร์จเข้าครับนี่ชาร์จเข้าแล้วครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลองกันเลยชาร์จไปแล้วก็เปิดไปด้วยน่าจะโอเคได้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเดี๋ยวเรามาลองเชื่อมต่อบลูทูธกันนะครับสักครู่นะครับโอเคครับนี่ฮะตัวนี้ก็กำลังทำการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์นะครับเนี่ยนี่เปิดเพลงอยู่เดี๋ยวลองเรื่องเสียงนี่ก็เชื่อมต่อกับโทรศัพท์เรียบร้อยนะครับสรุปเป็นอันใช้ได้นะครับนี่ก็ตามนี้เลยครับเปิดมาเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ครับเสียงก็โอเคนะครับจะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับใช้ได้ครับจะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับวงบลูทูธการชาร์จไฟไม่เข้านะครับสรุปว่าแบตไม่เสื่อมนะครับน่าจะเกิดจากว่าไม่ได้ใช้มานานครับแล้วแบตเตอรี่เลยหมดค่าไฟไม่เหลือเลยในแบตใช้มิเตอร์วัดแล้วอยู่ที่0 โวลต์เลยนะครับก็ทำการถอดแบตออกมานะครับกระตุ้นแบตใหม่ให้แบตมีไฟอยู่ประมาณสัก2 โวลต์นะครับแล้วก็ทำการชาร์จก็ถือว่าชาร์จเข้าได้ปกตินะครับเดี๋ยวเรามาลองเปิดกันดูครับนี่เราชาร์จไปบ้างแล้วบางส่วนครับThe Bluetooth device is ready to pair. บลูทูธแสดงฐานะนะครับเดี๋ยวเราก็ชาร์จไฟเพิ่มอีกทีนะครับเพื่อให้แบตเขาเต็มที่นะครับชาร์จไว้สักครึ่งวันก็ยังดีนะครับจะได้กลับมาใช้ได้ใหม่เหมือนเดิมนะครับโอเคครับก็เดี๋ยวปิดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปชาร์จแบตก่อนก็ยังไงคลิปนี้ก็ถ้ามีประโยชน์กับเพื่อนๆท่านใดก็ลองแกะทำนะครับคือลำโพงบลูทูธใครที่ไม่ได้ใช้นานๆนะครับชาร์จแล้วเอามาชาร์จแล้วชาร์จไฟไม่เข้าเนี่ยน่าจะเป็นปัญหาจากตัวนี้ครับแบตมันคลายออกมาเลยครับไม่มีไฟเลี้ยงในแบตก็ทำการถอดแบตออกมากระตุ้นกันนะครับแล้วก็ชาร์จกลับเข้าไปได้เหมือนเดิมนะครับก็คลิปนี้ถ้าเกิดมีประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆท่านใดถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อไปรับชมคลิปใหม่ๆต่อไปวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆช่วยกันกดติดตามด้วยนะครับ
นี่ครับตรงนี้ครับตรงนี้นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ